สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธวินาโถสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบธัมโมวินาโถสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังคมวินาโถขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์สุชนพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบและขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็มาพบปะกันเพื่อจะได้ฟังธรรมะและก็ได้ทำสมาธิกันเพราะว่าการทำสมาธิเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นหลักของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวเพราะว่าเรายิ่งทำก็ยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจถ้าไม่ทำเลยนี่เราก็จะไม่เข้าใจเรื่องนี้ถ้าเราศึกษาพระไตรปิฎกดูนะในพระไตรปิฎกเองพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็ตรัสหลายต่อหลายครั้งแม้กระทั่งเวลาที่คนที่ไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยเวลาถามพระพุทธเจ้าว่าที่ว่าท่านบอกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอะไรที่เมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยเพิ่งเห็นชัดด้วยตนเองนั่นหมายความว่าอะไรทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็จะตอบประจำก็คือว่าเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเองเนี่ยอะไรที่เรารู้ชัดด้วยตนเองอย่างแรกเลยทีเดียวนั่นก็คือว่าในใจของเรานั้นมีความคิดอะไรความคิดเป็นแบบไหนและความคิดเหล่านั้นมีลักษณะอย่างไรอันนี้ถ้าไม่ปฏิบัติเลยนี่ก็คือเราก็จะไม่รู้เลยนะดังนั้นเป็นอะไรที่เราควรจะต้องฝึกฝนอยู่เป็นประจำต้องทำอยู่เป็นประจำไม่สำคัญว่าเราทำมากน้อยเพียงใดขอให้มีจิตที่อยากจะทำหรือมีจิตที่คิดจะทำอยู่เนืองๆถ้าเป็นเช่นนั้นถึงจะทำอยู่แค่นิดหน่อยแต่ถ้าทำต่อเนื่องเนี่ยก็อานิสงส์มันก็จะเยอะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ทางเรียกว่า neuroscience เนี่ยก็มีการศึกษากันทาง neuroscience นี่ก็เมื่อศึกษาแล้ววิจัยออกมามีบทความต่างๆหรือวิจัยต่างๆนี่คือให้เห็นว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมวันละ2 นาทีนะแค่วันละ2 นาทีสามารถมีผลแปรเปลี่ยนในสมองได้การแปลเปลี่ยนตัวนี้เป็นไปในทางที่ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมองโลกในแง่ดีมองปัญหาต่างๆในลักษณะว่ามันไม่เป็นปัญหาเป็นใหญ่อะไรเป็นต้นนะและมากกว่านั้นก็คือเป็นเหตุทำให้สุขภาพทางใจเนี่ยดีขึ้นเมื่อสุขภาพทางใจเนี่ยดีขึ้นเนี่ยส่งผลให้ทางร่างกายก็ดีขึ้นตามไปด้วยอันนี้คืออานิสงส์จากการปฏิบัติธรรมเพียงแค่2 นาทีเท่านั้นในขณะเดียวกันนะการทางวิจัยเนี่ยก็คือค้นพบว่าถ้าหากว่าเราทำอะไรต่อเนื่องวันละ5 นาที25 วัน21 วันวันละ5 นาที21 วันนะต่อเนื่องกันทำทุกวัน
มันก็จะทำให้อ่าพฤติกรรมทางจิตของเรามันก็จะเปลี่ยนไปพฤติกรรมทางความคิดก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นว่าเราเปลี่ยนนิสัยได้นั่นคือภายใน21วันถ้าหากว่าเราทำต่อเนื่อง5นาที มันก็เลยอ่า suggest ว่าถ้าหากว่าเราทำสมาธิ5นาทีต่อเนื่องกัน21วันเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าใจหลักธรรมอย่างใกล้ชิดและก็สามารถที่จะทำให้อ่าญาณ16เกิดขึ้นได้นั่นก็เป็นเหตุที่ในประเทศไทยบางวัดเนี่ยก็มีจัดคอร์สกันเรียกว่า21วันสำเร็จธรรม นั่นก็คือหมายความว่า21วันนี่คือต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง24ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ24ชั่วโมงนะก็คือปฏิบัติไปแล้วก็ต้องส่งอารมณ์2-3วันต่อครั้งหนึ่งแล้วการส่งอารมณ์นี้ก็เป็นเหตุช่วยให้ครูบาอาจารย์เข้าใจว่าเราปฏิบัติจริงและเราเกิดสภาวะธรรมจริงอ่าก็ตามลำดับไปเรื่อยๆก็คือยานยาน16ก็จะ สำเร็จหรืออย่างน้อยก็รู้แต่ละยานว่าเวลาเกิดยานนู้นยานนี้มีสภาวะอย่างไรบ้างเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่เราปฏิบัติธรรมนะถึงจะเล็กน้อยเนี่ยเราไม่ควรที่จะดูถูกว่าไม่มีเวลาทำแค่2 นาที3 นาทีไม่ทำหรอกต้องรอให้ทำชั่วโมงหนึ่งหรือต้องให้ไปเข้ากรรมฐานแล้วค่อยทำอันนี้ก็คือเท่ากับว่าเราอ่าฆ่าโอกาสของตัวเองที่จะพัฒนาสิ่งที่เป็นความดีจากความดีของตนเองนั่นเอง ดังนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรารู้ชัดด้วยตนเองแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการเวลาที่เราต้องทำเฉพาะในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้นเวลาที่เราปฏิบัติธรรมหรือเวลาที่เข้าวัดเข้าวาเท่านั้นเราสามารถทำได้เหมือนกันทำได้ตลอดเวลาและเป็นอะไรที่ผู้ทำเท่านั้นที่เข้าใจนะคนอื่นจะไม่เข้าใจผู้ทำเท่านั้นบางทีเรารู้สึกว่ามีฉันทะในการที่จะปฏิบัติธรรมและคิดว่าน่าจะสงบได้แต่ว่าด้วยเหตุปัจจัยต่างๆใจเราก็ไม่สงบนะใจเราก็ไม่นิ่งก็คิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อยอันนี้คือเรารู้เองโดยเฉพาะเราเองนะคนอื่นจะรู้ไม่ได้บางทีเรานั่งนิ่งอยู่นะหลับตานิ่งร่างกายก็นิ่งคนมองเห็นเราคิดว่าโอ้คนนี้เนี่ยนั่งสวยนั่งสมาธิเก่งแต่ภายในใจของเราเนี่ยมันมีเรื่องอะไรให้มันเล่นอยู่เหมือนกับว่านะลมพัดแรงทำให้คลื่นในอ่าผิวน้ำของทะเลเนี่ยมันคลื่นมันใหญ่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในใจก็ได้เหมือนกันอันนี้คือเรารู้เองโดยเฉพาะเราเองเท่านั้นเองไม่มีคนอื่นรู้ได้ดังนั้นอันนี้คือเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวที่ถ้าเราทำเราก็รู้ถ้าเราทำเราก็เห็นและไม่จำเป็นที่จะต้องรอว่าต้องไปทำตอนไหนอย่างไรนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้นะเราเนี่ยเป็นผู้มีพัฒนาปัญญาหรือเจริญปัญญาอยู่เนืองๆนั่นเองนะดังนั้นก็คือการเจริญปฏิบัติธรรมนี่คือเราควรจะต้องทำอยู่ต่อเนื่อง มีอะไรแต่หลายท่านที่เจอประสบการณ์ของอาตมาเองโดยเฉพาะคนที่เขาอยู่ต่างประเทศในสกอตแลนด์หลังจากเขาได้ปฏิบัติธรรมมาสักระยะหนึ่งเขาก็ทำต่อเนื่องเมื่อทำต่อเนื่องก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาความคิดของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้และการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แหละเป็นเหตุปัจจัยทำให้พวกเขาก็เกิดศรัทธา
ในการที่จะทำต่อเนื่องถ้าวันไหนไม่ทำก็รู้สึกขาดอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีแหม่มท่านหนึ่งซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในระดับการบริหารบริษัทเลยทีเดียวในคนนี้ก็อายุประมาณ60ปีแล้วและโดยเหตุที่อายุมากขึ้นการกระทำมันก็รับมาไม่เหมือนเดิมและวิธีการแก้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วก็เริ่มช้าลงก็เกิดความเครียดขึ้นมาก็เลยให้แนะนำมาปฏิบัติธรรมในช่วงแรกก็เนื่องจากว่าเขาก็เป็น entrepreneur เนาะเขาก็ไม่ค่อยจะเชื่อนักเท่าไหร่แต่โดยความที่ทางบริษัทจัดให้เขาก็เลยเข้ามาฝึกสมาธิตาม ตามที่ทางบริษัทเขาแนะนำครับหลังจากเขาได้มาปฏิบัติ3 ครั้งหรือ4 ครั้งอะไรประมาณนี้นะจากนั้นเขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางสมองของเขาความคิดของเขาวิถีชีวิตของเขาอันนี้อาตมาก็เลยแนะนำให้เขาปฏิบัติไม่ใช่2 นาทีแต่15 วินาทีปฏิบัติแค่15 วินาทีแต่ทำหลายอย่างตั้งแต่เริ่มต้นนะตื่นขึ้นจากที่นอนนะก่อนจะตื่นออกก่อนจะออกจากที่นอนหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็ให้พิจารณาร่างกาย15 วินาทีก็คือดูลมหายใจเข้าออกแล้วก็พิจารณาที่อาการความรู้สึกต่างๆในร่างกาย15 วินาทีอาตมายังจำได้เขาก็ถามว่าแล้ว15 วินาทีเรารู้ได้อย่างไงทีนี้อาตมาก็เลยให้นับมาในขณะเดียวกันก็คือให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมก็คือนับถึง15นั่นเองก็คือ1 ถึง 15เสร็จแล้วก็ออกจากที่นอนเสร็จแล้วก็ไปแปรงสีฟันช่วงเวลาที่แปรงสีฟันก็คือ15 วินาทีให้พิจารณาก่อนแล้วก็ค่อยแปรงสีฟัน และช่วงเวลาที่แปรงสีฟันก็คือให้รู้ตัวทั่วพร้อมในการแปรงสีฟันและหลังจากนั้นถ้าหากว่าจะอาบน้ำก็ก่อนที่จะลงน้ำก็ให้ใช้เวลา15 วินาทีพิจารณาดูความเย็นความร้อนความหนาวอะไรต่างๆเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมให้อยู่กับปัจจุบันอย่างนี้ แม้ต่อด้วยอาหารการกินนะก่อนจะกินก็วางซะก่อน15 วินาทีแล้วนับสัก15 วินาที15 ครั้งทีนี้เขาก็ได้ไปทำเมื่อเขาได้ไปทำมาทำแล้วก็เกิดความพึงพอใจแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าวิธีคิดการกระทำและความเป็นความการดำเนินชีวิตเรียกว่าไลฟ์สไตล์รู้สึกว่าเขารู้สึกเย็นลงนะแล้วก็รู้สึกว่าเขารู้สึกตื่นตัวอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะแต่นี้หลังจากนั้นเขาก็เลยเคยมาถามว่าควรจะนั่งนานเท่าไหร่อาตมาก็เลยขยายให้นั่ง5 นาทีแต่นี้เขาก็นั่ง5 นาทีทุกวันนะอันนี้เขาก็นั่งอันนี้นั่งช่วงเช้าเลยนะนั่ง5 นาทีแต่นี้เมื่อเขานั่ง5 นาทีมาเรื่อยๆนะเขาก็รู้สึกเริ่มเย็นมากขึ้นมีเหตุผลมากขึ้นเวลาที่อารมณ์มีการเปลี่ยนแปลงก็เข้าใจมากขึ้นอันนี้มีอยู่วันหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาน่าคือช่วงที่ปฏิบัติธรรมอยู่คือครึ่งชั่วโมงที่ทุกวันพุธที่มาปฏิบัติธรรมกันเนี่ยนะเขาครึ่งชั่วโมงปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาบอกว่าครึ่งชั่วโมงนี้เขาทำสมาธิไม่ได้เลยจิตวุ่นวายมากนะฮะจิตเนี่ยรู้สึกว่าวุ่นวายมากแล้วก็concentrate ไม่ได้เลยอันนี้ก็เลยได้ความก็คือว่าเขาพยายามมากเกินไป
หลังจากในสนทนาก็ทราบว่าเขาพยายามมากเกินไปก็เลยให้ผ่อนคลายให้รู้สึกความคิดที่อยากจะให้เกิดสมาธิและคิดที่กำลังปรุงแต่งคิดที่จิตที่กำลังปรุงแต่งความคิดที่กำลังมาแรงให้มากำหนดตรงนี้ด้วยก็ให้เกิดความให้มีความอดทนแล้วก็กำหนดรู้สภาวะที่จิตไม่นิ่งก็แล้วกันอันนี้ก็คือเป็นการปฏิบัติของเขาทีนี้ยังไม่มาส่งอารมณ์ก็เลยยังไม่ทราบว่าหลังจากที่เขาได้ปฏิบัตินั้นเป็นยังไงแต่เรื่องนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังก็คือว่าเพื่อให้เข้าใจว่าการที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยผู้ทำเท่านั้นแหละจะได้รู้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าก็ได้ชี้แจงให้กับทั้งคนที่มานับถือพระพุทธศาสนาหรือเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ดีคนที่ไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาก็ดีแต่ถ้าสังเกตให้ดีนะระหว่างคนที่นับถือแล้วมีศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วกับคนที่ไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยมันจะการสอนแตกต่างกันไปคนที่ไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยพระพุทธเจ้าจะมุ่งไปที่พระนิพพานอย่างเดียวมุ่งไปที่เรื่องของเห็นโลภะโทสะโมหะว่าให้โลภะโทสะโมหะเนี่ยเวลามีเรารู้ชัดหรือไม่ก็แน่นอนมันก็ต้องรู้ชัดนะถ้าหากว่าเราเข้าไปรู้นะเข้าไปดูมันก็จะเห็นแน่นอนอันนี้ถ้าหากว่าไม่มีโลภะโทสะโมหะเนี่ยนี่อะไรอีกนะก็คือความสุขที่เป็นนิรันดรนั่นเองแต่สำหรับผู้มีศรัทธาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะไปที่เบสิกก่อนแล้วก็ค่อยมาที่อริยสัจสี่แล้วก็แสดงถึงการปฏิบัติจนเห็นโลภะโทสะโมหะแล้วก็เข้าถึงนิพพานนะอย่างนี้และเรื่องนี้ก็มีอยู่ในปฐมสันทิฏฐิกสูตรในอังคุตรนิกายนะชักกนิบาตมีพราหมณ์ท่านหนึ่งหรือปริพาชกท่านหนึ่งไม่ใช่พราหมณ์ปริพาชกที่นี่หมายถึงว่าผู้ที่นับถือศาสนาอื่นหรือความเชื่ออื่นหรือมีทัศนาอย่างอื่นในปริพาชกท่านหนึ่งชื่อว่าโมลิยะนะโมลิยะสีวกะนะปริพาชกนี่นะมีวันหนึ่งได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเข้าไปฟังไม่เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าณที่ประทับของพระองค์เสร็จแล้วก็ได้ตรัสได้เรียกพระพุทธเจ้าว่าเป็นพันเตแล้วก็ได้สนทนากันเป็นการปราศรัยว่าเป็นอย่างไรบ้างสบายดีน่าอยู่เย็นเป็นสุขไหมอะไรทำนองนี้ซึ่งก็เป็นการสนทนากันก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ เมื่อได้พูดถึงความสุขทุกข์ทั่วๆไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นะยืนอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็ทูลถามนะพระผู้มีพระภาคเจ้าว่านะพระโคตมะนะชอบตรัสว่าธรรมที่เป็นธรรมอันผู้เป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเพิ่งเห็นชัดด้วยตนเองนั้นคืออย่างไร ธรรมที่ผู้ปฏิบัติเพิ่งเห็นชัดด้วยตนเองน่าเป็นเช่นไรอะไรทีนี้ท่านก็ถามต่อเองนะถามต่ออีกก็คือว่าที่ว่าเห็นชัดด้วยตนเองและไม่ประกอบด้วยการนั้นเป็นอย่างไรแล้วควรเรียกให้มาดูนั้นคือเช่นไรเนี่ยนั่นก็คือหมายถึงว่าคนนี้เนี่ยก็คือมาถาม4เรื่องด้วยกันอันที่1คือสันดิธิโกอันที่2คืออากาลิโกอันที่3คือเอหิปัสสิโกอันที่4ก็คือโอปานาอิโกนั่นเองนะทั้ง4ข้อทั้ง4ข้อนี้ก็คือมาในการสรรเสริญพระธรรมคุณนั่นเองที่ว่าสวาขาโตภควตาธรรมโมสันดิธิโกเนี่ยอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานาอิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
คุณของพระธรรมที่มี6ประการเนี่ยก็คือเมเมเมริยะสีวกปริภาชกได้ถามพระพุทธเจ้าถึง4 ข้อด้วยกันทีนี้พระพุทธเจ้า ในที่ว่าสันดิทิโกก็คือหมายถึงว่าให้รู้ด้วยตนเองเป็นอย่างไรดิทิโกก็คือเห็นก็คือเห็นด้วยตนเองคำว่าอากาลิโกก็คือไม่มีการเวลาเอฮิปัสสิโกนี่คือเป็นเรื่องที่เป็นธรรมะที่น่าสนใจกันเอหิก็คือหมายถึงมาเถิดปัสสิโกก็คือให้เห็นนะมาก็เลยมีการแปลเป็นภาษาไทยว่าเรียกมาให้ดูว่าเป็นอย่างไรส่วนโอปนัยโกก็เป็นหมายถึงผู้มีปัญญาเท่านั้นที่เห็นทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เลยได้ตรัสกับสีวกะหรือปริพาชกชื่อสีวกะเนี่ยเมขียะเมขีเมลิยะเมเมลิยะสีวกะปริพาชกเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าแทนที่จะตอบตรงๆนะพระพุทธเจ้าท่านตอบแบบลักษณะคำถามตอบแบบลักษณะคำถามนั้นก็คือว่า ท่านพระพุทธเจ้าท่านก็เลยถามคือถามว่าเวลาที่โลภะมีอยู่ภายในใจเนี่ยเรารู้ชัดในในรู้ชัดว่าเรามีโลภะเนี่ยในใจเนี่ยรู้ได้หรือไม่ได้ศิวกปริภาชกก็ได้ตรัสได้ตอบตรงๆตามที่เขารู้ตามที่เขาประสบเขาก็บอกว่าก็แน่นอนถ้าหากว่าเราปฏิบัติธรรมเราก็จะรู้ว่าเวลาที่มีโลภะเป็นอย่างไรโลภะมีเราก็รู้โลภะไม่มีเราก็รู้คือพระพุทธเจ้าถามถ้ามีโลภะรู้หรือไม่ไม่มีโลภะรู้หรือไม่อันนี้ศรีวกับปริภาชกก็เลยได้ตอบอย่างตรงๆไปตรงๆมาก็คือว่ารู้ชัดแน่นอนในลักษณะเดียวกันพระพุทธเจ้าท่านก็เลยขยายความไปถึงโทสะกับโมหะเวลาที่มีโทสะกับไม่มีโทสะเวลาที่มีโมหะกับไม่มีโมหะเนี่ยเรารู้ชัดเองด้วยตนเองหรือไม่แน่นอนก็คือเรารู้ชัดด้วยตนเองว่าเวลาที่มีเราก็รู้เวลาที่ไม่มีเราก็รู้นี่แหละคือเรียกว่าสันนิธิโกนะก็คือเราสามารถรู้ชัดด้วยตนเองแต่ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เลยขยายความว่าการรู้ชัดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรอการเวลาไหมแน่นอนมันก็ไม่ต้องรอการเวลามันก็เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะเนี่ยช่วงเวลาที่เรากำหนดทันกำหนดรู้เนี่ยเราก็รู้ทันทีแต่นี่ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเพื่อรู้โลภะโทสะโมหะเนี่ยก็คือไม่ได้ตกอยู่ที่การเวลารู้ได้ตลอดเวลาเลยทีเดียวรู้ได้ตลอดเวลาไม่เป็นตกอยู่ในการเวลาและในขณะเดียวกันก็คือเป็นธรรมะที่ควรเรียกให้มาดูเวลาที่เรียกมาให้ดูเนี่ยถ้าดูจริงๆเราจะเห็นหรือไม่เห็นนั่นก็เห็นแน่นอนเห็นชัดแน่นอนและควรที่จะให้เรียกมาให้ดูหรือไม่มันก็แน่นอนเพราะว่าโลภะโทสะโมหะเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เรานี่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกสังสารวัฏแล้วมันเป็นจุดที่เราตกทุกข์ลำบากอยู่หรือว่าต้องมาประสบกับความทุกข์อยู่เรื่อยๆเนี่ยควรให้เข้ามาดูหรือไม่มันก็แน่นอนก็คือชัดเจนอยู่แล้วก็ควรที่จะมารู้เหตุแห่งความทุกข์ก็คือมูลอกุศลมูลทั้งสามโลภะโทสะโมหะนั่นเองก็คือควรจะให้เอามาดูอันนี้คนที่จะ
มีจิตศรัทธาที่จะมาดูได้เนี่ยก็คือต้องมีผู้มีปัญญาเช่นกันถ้าไม่มีปัญญาก็ดูไม่ได้ว่าไม่มีปัญญาหรือผู้ที่พอจะมีความรู้เนี่ยถึงจะดูได้ถ้าไม่มีความรู้และไม่เคยศึกษาก็มาปฏิบัติไม่ได้มาฟังมาทำไม่ได้นั่นก็เป็นเหตุที่พระพุทธเจ้าก็ตรัสถึงเมริยสีวกปริภาชกถึงเรื่องการมาปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้วเรารู้เห็นชัดแน่นอนในสภาวะต่างๆที่มันเป็นอยู่เป็นเกิดขึ้นอยู่โลภะโทสะโมหะหรืออโลภะอโทสะอโมหะนะเราก็เห็นด้วยตนเองนะก็ไม่ได้ตกอยู่กับการเวลาสามารถที่จะเข้าไปรู้แล้วก็เห็นได้ด้วยตนเองนะครับแน่นอนก็ปัญญามันก็เกิด ที่อาตมาเอามาเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้ฟังก็คือเพื่อจะได้ต่อเนื่องจากที่อาตมาเล่ามา2 วันที่แล้วถึงการรู้จิตนะว่าแต่ละขณะที่ในจิตของเรานั้นนะมีโลภะโทสะโมหะหรืออโลภะอโมหะโทสะเนี่ยเวลามีจิตสภาพจิตแบบไหนเราจะเข้าไปรู้ได้โดยตนเองว่าเป็นอย่างไร แต่นี่ขึ้นลึกขึ้นไปอีกก็คือว่าเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเราจะรู้ว่าโลภะจิตมันเกิดเพราะอะไรก็เพราะอาศัยอารมณ์ที่เป็นธรรมารมณ์และอารมณ์ที่เป็นธรรมารมณ์นั้นน่ะเกิดขึ้นได้เพราะว่าจิตของเราเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยคือปภัสสรเป็นใสสะอาด และจิตของเราเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับผ้าขาวที่ไม่มีจุดที่บกพร่องและสามารถที่จะรับอะไรก่อนได้ถ้าหากว่าเราขาดสติเมื่อไหร่จิตเนี่ยไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างโดยผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย เวลานั้นมาก็คือธรรมารมณ์ก็จะเกิดขึ้นเวลาธรรมารมณ์เกิดขึ้นถ้าเรารู้ไม่ทันนิวรณ์มันก็จะมาแทรกนิวรณ์มันก็เลยพาให้เราเนี่ยมีโลภะโทสะโมหะเป็นต้นที่มีอ่าจิตที่ฐานะ16ฐานะก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเรารู้ชัดนะความเป็นตัวตนความเป็นจริงของโลภะโทสะโมหะอย่างชัดเจนกระบวนการที่มันเกิดขึ้นเช่นนี้เราก็แน่นอนก็คือเข้าถึงนิพพานได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการปฏิบัติธรรมนี่เป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่เราต้องทำอยู่เนื่องๆไม่สำคัญว่าเราทำนานแค่ไหนไม่สำคัญว่าเราทำระยะเวลายาวขนาดไหนขอให้ทำต่อเนื่องและการทำต่อเนื่องก็คือค่อยๆมันจะช่วยให้เราเห็นอกุศลมูลทั้ง3ที่ฝังลึกอยู่ในใจของเราสิ่งที่เป็นกิเลสและเราก็สามารถที่จะรู้ชัดด้วยตนเองและไม่ได้อยู่กับการเวลาที่เราต้องทำช่วงเวลานั้นหรือไปกรรมฐานช่วงเวลานั้นเราสามารถรู้ชัดได้ทุกเวลาที่เรากำหนดทันนั่นเองจะเป็นอะไรที่เราสามารถเข้าไปรู้เห็นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่ก็คือเป็นเรื่องที่เราควรจะทำอยู่เนืองๆก็พอสมควรแก่เวลาสำหรับการบรรยายในวันนี้นะก็ต่อแต่นี้ไปเวลาที่เหลืออยู่ก็อยากให้มาทำสมาธิกันฝึกฝนกันถ้าเราฟังมันเยอะเราฟังกันมาเยอะนะเราเรียนกันมาเยอะอ่านกันมาเยอะนะในการที่เราลงมือปฏิบัติเองเนี่ยคือมันความแตกต่างเยอะกว่าการที่เราลงมือปฏิบัติทำเองทำเองเนี่ยก็จะรู้ว่าจิตสงบไม่สงบจิตนิ่งไม่นิ่งนะจิตเนี่ยมีกุศลหรืออกุศลจิตมีการปรุงแต่งแบบไหนนะซึ่งก็ให้คนอื่นดูให้เราไม่ได้เราต้องทำเองนะเราก็ต้องทำเองเมื่อเราทำเองเราก็รู้เองนั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก็ขอเชิญนะเราก็ทำสมาธิด้วยกันนั่งให้สบายๆน้อมจิตมารู้สึกตัวทั่วพร้อมเอาใจมาใส่ใจกับอารมณ์กรรมฐานของตนพองยุบสัมมาอรหังพุทโธ
ลมหายใจเข้าออกอะไรที่ตนเองถนัดก็อ่ากำหนดรู้เพื่อให้ใจนิ่งสงบเป็นอย่างไรก็ให้กำหนดรู้อย่างนั้นไปเรื่อยๆเวลาพองก็พองหนอเวลายุบก็ยุบหนอหรือว่าเวลาที่ลมหายใจเข้าก็รู้เวลาที่ลมหายใจออกก็รู้หรือว่านึกสัมมาอรหังพุทโธก็ให้รู้ไปเรื่อยๆพยายามให้รู้ตัวตามความเป็นจริงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเวลาที่เราทำสมาธินั่งนิ่งๆแล้วก็ผ่อนคลายทางกายแล้วก็น้อมจิตมาดูอารมณ์ลมหายใจเข้าออกหรือหน้าท้องที่พองยุบนะเราทำปุ๊บความสงบมันก็เกิดทันทีรู้สึกเย็นทันที
สมควรแก่เวลานะสัพเพบุตตาบลาปัตตาปัจเจกานันจะยังบาลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังวันดามีสัพพโสสัพพบุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภะวันตุเตแผ่เมตตานะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอันนี้ข้าหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีหาตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นตามทุกประการเถิดสาธุ